สวัสดีครับวันนี้เมมชาแนลนะครับจะพามาดูรถเกี่ยวนวดข้าวครับคันนี้ก็เป็นของไทยเส็งยนต์การเกษตรนะครับมาดูรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับถ่ายข้าวใส่รถบรรทุกครับมาดูเจ้าเดี่ยวทรนงครับเจ้าพายุครับมาดูเจ้าเดี่ยวทรนงถ่ายข้าวใส่รถบรรทุกนะครับสำหรับท่านใดที่เข้าไปชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเมมชาแนลของเราด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเดี่ยวทรนงครับถ่ายข้าวใส่รถบรรทุกครับเจ้าพายุครับของไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ
เรียบร้อยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง IBM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ